คนเนี่ยครับนี่มาเล่นไอ้ออฟเซียนครับเริ่มหยอดเหรียญกันเลยใช้สเปเชียลวิดีโอครับจับสวยก่อนดินี่นะครับยังจัดเกมชาแนลครับโอเคมาดูกันนี่นะครับสเปเชียลวิดีโอมันบอกผมทำตามพี่คนนั้นนะครับคนที่อยู่ช่องแอดมินเนี่ยนี่อันนี้ไม่ได้ตอนที่จะปิดมานะครับโหดจังวะโหดนะครับเนี่ยฮะนี่โอจีมาแล้วโอจีเยี่ยมอันนี้ผมไปเชื่อวิดีโอมาแล้วโคตรเท่เลยครับสิงโตบินนะครับเอามันเป็นเชี่ยวเย้ทีเดียวตายครับผมเดานะโหดจังเลยโหดเลยโหดเฮ้ยต่อไปเราเจอปลากระเบนนะครับออจีมาอีกแล้วครับออจีมาอีกแล้วชนะท่านมาใจครั้งแล้วครับเสร็จผมจะเป็นการสุ่มออกนะครับไม่ใช่ออกมาเดียวเบนมาแล้วเบนแบบนี้เลยครับตัวนี้มันไม่ใช่ประเด็นแบบนั้นชนะแล้วอันนี้ผมขอห้าวใช่ไหมครับขอห้าวเลยนะครับ แอดลาสคือ อันสุดท้ายแล้วผมขอห้าวนะครับแดงเจอร์เดี๋ยวดูนะดูไงนะแบบดีเนี่ยนางมดนะคะเท่นักใช่ไหมมันเท่นักใช่ไหมผมเบื่อไอพีมันออบิ๊ก เอ้ย ออบิ๊กครับ เอ้ย เฮ้ยเนี่ยโฟกัสผมขอให้โฟกัสนะครับโฟกัสไอ้หนูนะมึงไม่ด่านนี้ไม่ค่อยมีโฟกัสเลยขี้โกงอ่ะแต่มันก็เป็นเรื่องธรรมดาสำหรับรถเฮ้ยจะโหด โอ้โห ที่เราแค่3 ตาเอาจังหวะนี้แหละโคตรเท่โอ้ไม่โดนกันผมว่านะมันบอลแรงจังวะเฮ้ยโอ้บิ๊กตัวแล้วตัวเลยผมอ่ะมันได้ท่าเทพอ่ะผมต้องรีบโฟกัสแล้วมันใช้ออบิสนะครับถ้าเป็นเอฟเอฟทีแล้วโฟกัสอะโฟกัสครับโฟกัสได้ผมดูไม่ทันนะครับมันหมดเลยอุ้ยมันกลายเป็นขยายร่างไปไหนดูโฟกัสกันอย่าเพิ่งตายลูกพ่อเชี่ยวตายเลยแม่งแรงอ่ะโอ้จีมาแล้วอุ้ย เกือบได้ตีกันดีแล้ว โอ้ไม่น่าหัวร้อนขนาดนั้น
กัสหน่อยดิ เนี่ยได้ในไมค์ไม่ละโคอ่ะถ้าผมขอจบ